ฮิโตมิกำลังจะมาเตรียมตัวให้พร้อมต้อนรับฮิโตมิให้ดีสิ่งที่ต้องเตรียมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับในตัวฮิโตมิเนี่ยก็ได้มีประกาศมาทางเพจแล้วว่าตู้ต่อไปเนี่ยเป็นน้องฮิโตมิ สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่กำลังมีแนวโน้มว่าเราจะข้ามตัวพวกตัวของฮิโตมิหรือเราจะเอาตู้ของตัวของทามาโมะอะไรแบบเนี้ยมันจะดีกว่ากันหรือเปล่าในตรงนี้ผมขอแนะนำอย่างหนึ่งเลยนะครับว่านาตัวคนที่มีตัวทามาโมะแบบหรือคนที่ปั้นตัวทามาโมะเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมเนี่ย ข้ามในส่วนของตัวฮิโตมิไปนะครับไม่งั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้สึกเสียดายนะเพราะว่าถ้าเรามองโดยการหลักการไกลๆแล้วตัวละครที่เราสุ่มมาทุกตัวมันจะมีการซ้ำจำเจกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับถึงแม้ว่าหน้าที่มันเนี่ยอาจจะเล่นได้โหมดหนึ่งได้ดีอย่างเช่นตอนเนี้ยหอเขียวเป็นปัญหาหลักถ้าเรามีตัวทามาโมะเป็นดาเมจหลักๆอะหอเขียวมันเล่นสบายแล้วทีนี้ตัวของฮิโตมิเนี่ยมันก็เป็นธาตุเขียวมังกรเขียวเหมือนกัน เอามาลงคู่กันมันก็ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปแต่ว่าณตอนเนี้ยสำหรับทีมเขียวอะถ้าเรามองแบบว่าในรูปทรงของมันซ้ำค่อนข้างเยอะในหลายๆหน้าที่เนาะอย่างเช่นในทีมเขียวถ้าคุณเอาตัวของตัวทามาโมะกับตัวของฮิโตมิเนี่ยมารวมกันดาเมจมันแรงขึ้นมันแรงจริงแต่เราจะได้จัดเป็นทีมเนี่ยแบบได้สมบูรณ์ไหมเพราะว่า เอาตรงๆไหมคือ1เลยเนี่ยเวลาเราจัดทีมกันปุ๊บอะมันจะไม่ได้สิ่งที่เรียกว่าการเอาไปใช้แบบคุ้มค่าและมีประโยชน์แบบเต็มประสิทธิภาพคือคุณเอาตัวของทามาโมะกับตัวของฮิโตมิเนี่ยเพื่อเอามาลงหอเขียวนะครับมันจะดีไหมเนี่ยลองนึกนะเฮ้ยเราใช้แค่ตัวเดียวก็พอแล้วหอเขียวอะดาเมจไหนที่ฟูลอะ ถ้าคุณมีตัวทามาโมะหรือปั้นทามาโมะไปแล้วคุณปั้นแล้วคุณเอาเล่นหอเขียวเนี่ยดันแค่หอเนี้ยเพียงหอเดียวนะครับได้ยาวๆเลยนะครับส่วนตัวของตัวฮิโตมิถ้าเราเอามาเพิ่มมันก็ดียิ่งขึ้นไปใหญ่แต่มันก็ได้หอเดียวนะดังนั้นในหอทรงหอแสงมีเกณฑ์บุในคอยรับอยู่แล้วธาตุมันเหมือนกันด้วยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาเพชรไปลงทุนกับตัวอื่นดีไหมเนี่ยนะครับซึ่งก็แนะนำแบบนั้นน่ะดีถ้าเราเอาไปลงกับตัวอื่นได้นะ เพราะว่าอย่างตัวของ Hitomi ถ้าคุณไม่มีตัว Tamamoe คุณเอามาเล่นในดันนี้ได้ไหมได้เพราะหลายๆคนปั้นจริงเอาตัวของ Hitomi เนี่ยมาทำการลิงก์กับตัวจริงนะครับเพิ่มประสิทธิภาพให้เลยเพราะว่าตอนนี้จริงอะมันรอในส่วนของอาวุธลับแล้วมันก็จะกลับไปเชิดชูเหมือนเดิมในเรื่องการ PVE ดันเขียวมีตัวจริง Hitomi ก็สบายแล้วเห็นไหมดังนั้นอ่ะมันจะจัดทีมได้ลงตัวค่อนข้างง่ายแต่ถ้าใครจะจัดหมดเลยก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าตัวของผมเนี่ยถ้าคุณเลือกตัว Tamamoe มาแล้วคุณไม่ต้องเอาตัวของ Hitomi มาก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสุลต่านเนี่ยต้องเอาตัวของ Hitomi มานะครับเพราะว่าถ้าในเรื่องการ PVP Hitomi มันจะเก่งแบบสุดๆไปเลยภาษีในการเล่นเนี่ยมันจะมีโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมดตึกราชาศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ที่น้องนั้นมีภาษีนำเลี้ยวได้เลยหนึ่งเลยนะครับก็คือว่าตัวของ Hitomi เนี่ย เวลามันเอาไปเล่นกับท็อปเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาจะมีการต่อสู้ทีมละ3ตัวเข้าใจไหมที่ว่ามันมีทั้งหมด3ทีมทีมละ3ตัวเนี่ยตัว Hitomi ลงทีมไหนก็ได้นะครับมันมีอัตราการที่จะชนะ1รอบแบบนั้นน่ะสูงเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลามันผลัดตัวออกมาทีละ3ตัว Hitomi มาสู้เนี่ยมันสามารถเก็บคิวได้อย่างน้อยๆเนี่ย1ตัว2ตัวถ้าเอาไม่อยู่ก็1เนี่ยเก็บ3ได้สบายๆเลยถ้าอีกฝั่งตรงข้ามไม่มี Hitomi เหมือนกันนั่นเองเนาะดังนั้นมันจะสำคัญแค่หมดตรงนี้นะครับเราก็มองจับจุดให้ออกนะเพราะว่าถ้าเรารู้จุดลึกๆเนี่ยเราก็จะรู้เองว่าตัวไหนมันเอามาแล้วมันจะเล่นอะไรยังไงได้บ้างนั่นเองเนาะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆแล้วกันในส่วนตรงเนี้ย Hitomi เนี่ยตัวผมอะข้ามไหมคือมันก็อาจจะข้ามเพราะว่ามีในส่วนของตัว Tamamoe แล้วนะครับเอามาดันแค่หัวเขียว แล้วทีม3ทีมที่เราจัดมันจะมีมากกว่านี้ไหม
ณปัจจุบัน3ทีมเต็มที่นะครับถ้าคุณเล่นมังกรน้ำมังกรแสงมังกรมืดไปแล้วเนี่ยแล้วทีมเขียวคุณไม่ได้ปั้นเป็นหลักหรือไม่ได้ปั้นเยอะขนาดนั้นน่ะตัวละครฟรีๆมันมีค่อนข้างเยอะนะครับตัวละครที่เราทำมาแล้วเนี่ยพยายามอย่าให้มันสูญเปล่าอย่างพวกจริงอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะได้กลับมาเชิดชูในทีมเขียวได้นะครับได้ในทีมกระดูกได้เห็นเปล่าคุม2ธาตุได้เลยถ้ามันมีอาวุธลับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นตัวที่เราสามารถเลือกและข้ามเลือกและข้ามได้อย่างเช่นเราไม่เล่นตัวของจริงเราก็อาจจะเอาตัวของ Tamomo มาเป็นดาเมจหลักแบกทีมเขียวไปยาวๆแบบนี้เองเนาะดังนั้นนะครับพิจารณาดูให้ดีแล้วกันแต่มันอยู่ที่ตัวคุณจะตัดสินใจว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนั่นเองแต่สำหรับผมอะผมมองว่าถ้าคุณมี Tamomo หรือปั้น Tamomo ไปแล้วคุณข้ามตัว Hitomi ไปเลยเพื่อไม่เป็นความเสียหายจะได้เก็บเพชรเก็บใบกาชาเนี่ย เอาไปไว้สุ่มตัวคอลแลบในอนาคตตัวที่มันเข้ามาจากอนาคตเนี่ยเวลามันเข้ามาปุ๊บเราจะได้มีสุ่มมีทำเพราะตัวหนึ่งไม่ได้ทำง่ายๆนั่นเองเนาะดังนั้นพิจารณานะครับพิจารณาแล้วคิดด้วยตัวเองบ้างนั่นเองเนาะคือแบบเดี๋ยวฟังกันหมดมันจะเสียหายเอาได้เนาะแล้วในไอดีนี้พี่ไอดีพี่พลังแปลกๆแล้วนะจริงๆนะครับแปลกมันก็ต้องแปลกแล้วแหละคุณผู้ชม สำหรับ ID นี้นะครับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์อีกแล้วโอ้ยพี่ทำไมพี่เปลี่ยนบ่อยจังไม่ได้เปลี่ยนนะอันเนี้ยนะครับเป็น ID ของลูกช่องที่ทักเข้ามาเนี่ยให้ผมนะครับเขาไม่เล่นแล้วซึ่งในการให้ผมเนี่ยก็คือว่าเปลี่ยนเมลอะไรเรียบร้อยด้วยนะให้ฟรีๆโอ้โฮสิทธิพิเศษมันเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่คือแบบมูลค่า ID ดูจากอย่างงี้แล้วอะน่าจะสูงน่าดูเลยทำไมให้ฟรีๆคือเอาจริงๆนะ ในคนเนี้ยที่เขาทักเข้ามาหาผมอะคือเขาก็มีการขอคำแนะนำจากผมในช่วงเริ่มต้นการเล่นอะไรผมก็เล่นมาเรื่อยๆผมก็แนะนำเนาะว่าอย่าไปเติมเยอะนะครับก็คือแบบตัวไหนที่ข้ามก็ข้ามตัวไหนที่มันไม่จำเป็นก็ข้ามไปก็ได้แบบสำหรับการแนะนำแต่เขาไม่ข้ามเลยนะครับเขาเอาหมดเลยอันนี้ผมก็ไม่ว่าเขาเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเราแนะนำว่าข้ามบ้างก็ได้คือผมจะบอกว่า เขาเติมเนี่ยมันเป็นความสุขของเขานะครับเขาเล่นเพื่อเอาความสนุกเขาเติมเพื่อเอาความสนุกเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียดายเงินแทนเขาอย่างการแนะนำอะผมก็แนะนำไปแต่ถ้าเขาแบบเฮ้ยเขาชอบเขาอยากเติมอะเราไม่ขัดกันนะครับเพราะว่ามันเป็นความสุขของแต่ละบุคคลนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยพอเลิกเล่นแล้วเขาเสียดายไหมผมก็คิดว่าก็น่าต้องมีเสียดายบ้างแหละนะครับไอดีที่มีมูลค่าขนาดเนี้ยเอามาให้ผมอย่างเงี้ย ผมก็เอามาสืบทอดเล่นต่ออย่างเงี้ยกลัวผมจะขายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาไม่ได้พูดแบบนั้นนะแต่ว่าในส่วนของตัวผมเองผมบอกเลยว่าถ้ามันเป็นไอเดียแบบเนี้ยเราก็กล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่ามันจะไม่มีการขายแน่นอนซึ่งเหนื่อยไหมผมก็บอกตรงว่าเหนื่อยอย่างผมเล่นน่ะตอนแรกนะครับผมก็คิดแล้วว่าการที่ผมเล่นหลายๆไอดีอะมันเหนื่อยอยู่แล้วผมเป็นยูทูบเบอร์ผมต้องไปทำหลายๆเกมใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็พยายามนะเวลาเล่นหลายไอดีอ้าวขายตัดออกไปตัดออกไปตัดออกไป จนเหลือไอดีนั้นไอดีเดียวแต่ก็ดูดิคือแบบลูกช่องทักมานะครับให้เอามาสานต่อเล่นต่อไอ้เราก็ปฏิเสธได้ที่ไหนล่ะรีบเปลี่ยนเมลอะไรเรียบร้อยเลยนะครับปฏิเสธไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมคือสำหรับตัวเนี้ยมันมีของอะครบหมดทุกอย่างเลยไงถ้าเราจะเก็บแล้วก็ไม่สุ่มอะไรเลยตั้งแต่ตอนเนี้ยมันก็เล่นได้อีกยาวนับไปเลยนะครับแบบจนรอซุดอะไรเนี่ย ดังนั้นนะครับก็เลยแบบเดี๋ยวผมเอามาเล่นต่อเอามาสืบทอดต่อแล้วกันแล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนหาเรื่องให้ตัวเองเหมือนกันนะคือหาเรื่องเหนื่อยให้ตัวเองอะคือทุกตัวละครอะ EX เขามีหมดเลยนะครับมีตัวหนึ่งอะที่เขาแบบว่ายังดาวไม่ตันก็มีแค่ตัวของ VNUT ตอนเนี้ยผมกำลังปั้นต่ออยู่ไม่งั้นนะถ้า VNUT ลุ้งเนี่ยมันก็จะลุ้งหมดเลยทุกตัวสำหรับตัว EX คือโหดจริงนะครับยอดเติมคือสูงมากดังนั้นนะครับบอกเลยว่าให้แบบฟรีๆอย่างเงี้ยมันต้องรู้สึกเสียดายบ้างถ้าเป็นเราอะเวลาเราขายไอเดียอะ เราเลิกปุ๊บเราก็อยากขายนะครับเพื่อเดี๋ยวแบบเอามาสักหน่อยนึงคืนมานิดนึงอะดีกว่าทิ้งร้างไว้เฉยๆอันนี้เขามาให้ผมเล่นเลยนะฮะบอกเลยว่าไม่ได้เสียเงินนะสำหรับไอดีนี้คุณผู้ชมยอดเติมนะครับโคตรสูงคุณผู้ชมคือแบบถ้ามองจาก EX ทุกตัวแบบเนี้ยมันต้องสูงอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะต่ำไปได้หรอกเนาะก็เติมไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้เลยคือ2พอยต์เนี่ยมันเท่ากับ1 บาทใช่ไหมดังนั้นในยอดเติมเนี่ย1,000,000กว่าจะตกอยู่ที่ประมาณ เกือบ600,000 บาทนะครับที่เติมไปสำหรับไอดีนี้ดังนั้นนะครับเอามาให้ฟรีๆมันต้องรู้สึกเสียดายกันบ้างแหละแต่ก็นั่นแหละนะครับมันก็เป็นความสุขช่วงหนึ่งเนาะสำหรับคนเล่นเกมนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับ
เราก็รับหน้าที่สืบทอดต่อก็สืบทอดต่อไปแต่ไอดีนี้ผมไม่ได้เติมนะผมบอกก่อนว่าเขาเอามาให้ผมจริงๆมีแค่ไอดีนั้นนะที่คุณผู้ชมเห็นนะที่ผมรีวิวมาที่แบบเพิ่งเอามาให้คุณผู้ชมดูไอดีนั้นนะผมเติมนะครับเติมเรื่อยๆเติมตลอดเติมจนหมดเงินก็คือแบบเติมแต่ว่าไอดีเนี้ยพอมาอีกอะมันจะเติม2ไอดีไหวเหรอวะไม่น่าจะไหวนะครับคือแบบนี่แหละเนาะมันก็จะดูที่มูลค่าอย่างเดียวไม่ได้บางทีเนี่ย บางคนเขาอาจจะเลิกเขาก็แบบว่ามีแบบเป็นแนวทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามาให้สืบทอดต่ออะไรแบบนี้นี่เองซึ่งเขาก็บอกอยู่นะถึงเขาจะเลิกแล้วเนี่ยเขายังคงติดตามช่องผมนะครับแล้วก็จะรอดูด้วยว่าเฮ้ยตัวซุดมาเผื่อมาปุ๊บแล้วเขาจะได้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยการพัฒนาอะไรมันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนั่นเองเนาะซึ่งนี่แหละนะครับลูกช่องเอามาให้เล่นคือแบบเหมือนหาภาระให้ตัวเองนะสาหัสแน่นอนคือแบบว่าเกมมันจะมีเปิดใหม่ด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่งวันที่ 13 จะมีเกมสามก๊กเปิดใหม่ ถ้าชาวเวียดนามได้ดู ซึ่งมีต่างประเทศเนี่ยดูคลิปผมค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับเกมนี้ มันจะมีเกมที่จะเปิดใหม่ในวันที่ 13 เป็นเกมสามก๊กเนี่ยมีต่างชาติด้วย เพราะว่าบริษัทเวียดนามเนี่ยเขาเป็นคนติดต่อผมมานะครับ ซึ่งเขาก็ยังไม่ให้แบบว่าลงคลิปอะไรหรอกนะ แต่ว่าเราอยากสปอยมาเลยในเกมนี้เลย เพราะว่าผู้เล่นที่มันเป็นพื้นฐานต่างชาติเราอะค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้น รอนะครับวันที่ 13 มีสามก๊กมาใหม่ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันก็จะกลับไปเล่นสามก๊กบ้างนะครับเหนื่อยเนี่ยพอนึกถึงเกมใหม่ปุ๊บผมเหนื่อยเลย2ตัวนะครับแต่ไอดีเนี้ยผมมั่นใจว่าไม่ขายแน่นอนเพราะว่าในคุณผู้ชมที่เป็นลูกช่องผมเนี่ยเขาต้องดูคลิปนี้แน่มั่นใจได้เลยนะครับไม่ขายจริงๆเดี๋ยวผมอะจะเล่นแบบว่าเอาเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะเอาจริงๆนะผมน่าจะไม่ค่อยได้ทำคลิปตัวนี้นะ เพราะว่าอาจจะแบบนานๆทีก็ได้เนาะเพราะว่าเล่นเฉยๆนะครับมันได้แต่ถ้าให้มาทำคลิป2ตัวมันน่าจะไม่รอดว่ะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากก็มาแจ้งเตือนแต่เพียงเท่านี้เนาะว่าฮิโตมิกำลังใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับก็ลองพิจารณาตัดสินใจกันให้ดีๆเพราะว่าเนี่ยถึงแม้ตัว EX ของผมอาจจะมีเยอะแยะสำหรับไอดีนี้ผมเองก็บอกได้เลยว่ามันมีตัว EX อะไม่ได้ใช้อะค่อนข้างหลายตัวนะครับเพราะว่า เอาจริงๆต่อให้มีครบผมก็ใช้ไม่หมดหรอกสำหรับตัว EX เนี่ยเพราะว่าเอาในเมตามันต้องสลับปรับเปลี่ยนนะครับตามกันไปเรื่อยๆดังนั้นนะครับมันไม่จำเป็นต้องสุ่มทุกตัวเลยอย่างตัวนี้เนี่ยคือตัว Tamamo ไอดีเนี้ยมันรุ้งแล้วไงก็เลยจะแบบว่าเอ้าข้ามดีครับในส่วนของตัวของ Himiko ถึงแม้ว่าในการ PVP ตัวของน้อง Hitomi อะมันจะดีก็จริงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตก็มีตัวที่เก่งกว่ามาเรื่อยๆเราก็สามารถไป ตอนนั้นได้เพราะตอนนี้เรายังไหวอยู่นั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ